ประวัติศาสตร์ช่วยแสดงให้เราเห็นถึงความไม่แน่นอนบางครั้งประเทศเล็กๆที่ดูไม่มีพิษมีภัยอะไรกลับก้าวขึ้นมามีอำนาจมหาศาลมีอิทธิพลทางการทหารและการทูตเหนือประเทศอื่นๆในทางกลับการบางประเทศที่ครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่และเหมือนจะไม่มีใครสามารถเอาชนะได้กลับเสื่อมถอยลงเหลือเพียงเงาเล็กๆในประวัติศาสตร์และในขณะเดียวกันบางประเทศก็ถูกลบหายไปอย่างสิ้นเชิงดังเช่นตัวอย่างของ7ประเทศในอดีตที่ในยุคปัจจุบันนั้นได้สูญสิ้นไปแล้วที่เรานำมาฝากในคลิปนี้กันครับ 1. ราชอาณาจักรรัสเซียในช่วงศตวรรษที่ 19 รัสเซียถือเป็นประเทศที่มีอำนาจทางการทหารที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดประเทศหนึ่งในทวีปยุโรปดินแดนรัสเซียเริ่มขึ้นในศตวรรษที่ 13 เมื่อคณะอัศวินทิวทอนิกอัศวินในยุคกลางของเยอรมนีอ้างสิทธิครอบครองดินแดนส่วนใหญ่บนชายฝั่งทะเลบอลติกในพื้นที่ประเทศโปแลนด์ในปัจจุบันแต่หลังจากทำสงครามและพ่ายแพ้ต่อโปแลนด์รัสเซียจึงตกเป็นดัชชีหรืออาณาเขตในการปกครองของโปแลนด์ต่อมาผู้ปกครองดัชชีไม่สามารถมีทายาทสืบทอดได้รัสเซียจึงตกไปอยู่ในมือของแบรนเดนบวร์กซึ่งเป็นรัฐศักดินาในจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ช่วงเวลาดังกล่าวแบรนเดนบวร์กกับรัสเซียถูกผนวกการปกครองรวมกันเป็นหนึ่งเดียวจนกระทั่งค.ศ. 1701 เฟเดริกที่ 3 ผู้ปกครองแบรนเดนบวร์กก็ได้ยกระดับดัชชีให้เป็นราชอาณาจักรและสถาปนาตนเองเป็นพระเจ้าเฟเดริกที่ 1 แห่งรัสเซียในช่วงศตวรรษที่ 18 รัสเซียเจริญเติบโตขึ้นอย่างมากในด้านเศรษฐกิจจำนวนประชากรและความแข็งแกร่งทางทหารทำสงครามหลายครั้งกับออสเตรียจนสามารถผนวกดินแดนรวมเข้าด้วยกันได้ต่อมาในช่วงสงครามนโปเลียนรัสเซียพ่ายแพ้และถูกฝรั่งเศสพิชิตได้แต่หลังจากรัสเซียพิชิตฝรั่งเศสรัสเซียก็ก่อกบฏต่อฝรั่งเศสและสามารถกลับมายืนหยัดได้อีกครั้งต่อมาในปี 1871 รัสเซียถูกรวมเข้ากับจักรวรรดิเยอรมันที่ยิ่งใหญ่กว่าโดยรัสเซียมีสถานะเป็นรัฐในเยอรมนีจนถึงในปี 1945 หลังจากที่เยอรมนีพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 พื้นที่ส่วนใหญ่ที่เดิมเรียกว่ารัสเซียก็ถูกยกให้แก่โปแลนด์ประเทศรัสเซียจึงสูญสิ้นไปนับตั้งแต่นั้น 2. สาธารณรัฐเท็กซัสแม้จะมีสถานะเป็นรัฐอิสระได้เพียง 10 ปีในช่วงค.ศ. 1836 ถึง 1846 แต่อดีตประเทศเท็กซัสนี้ก็เป็นตัวแทนของพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ขนาดใหญ่ในอเมริกาเหนือและมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกและจักรวรรดิสเปนเริ่มต้นจากการที่เท็กซัสตกเป็นอาณานิคมของสเปนต่อมาในช่วงสงครามประกาศอิสรภาพของเม็กซิโกจากสเปนเท็กซัสสามารถเอาชนะสเปนได้หลายครั้งจึงตัดสินใจประกาศอิสรภาพในวันที่ 1 เมษายน ปี 1813 แต่อิสรภาพนั้นคงอยู่ได้ไม่นานเพราะเพียง 4 เดือนต่อมาชาวเท็กซัสก็พ่ายแพ้สเปนอย่างยับเยิน 6 ปีต่อมาเท็กซัสพยายามปลดแอกตนเองอีกครั้งแต่ก็ถูกสเปนปราบปรามลงได้จนกระทั่งในปี 1821 เม็กซิโกกับเท็กซัสที่ในเวลานั้นรวมเป็นดินแดนเดียวกันก็ได้รับเอกราชจากสเปนแต่ไม่นานก็เกิดความขัดแย้งกันระหว่างเม็กซิโกและเท็กซัสในประเด็นการค้าทาสและในปี 1834 การปฏิวัติลุกลามมากขึ้นจากจำนวนประชากรชาวอเมริกันในเท็กซัสที่มีมากกว่าชาวเม็กซิกันจนกระทั่งปี 1836 เท็กซัสก็แยกตัวจากเม็กซิโกประกาศตัวเป็นรัฐเอกราชได้สำเร็จในช่วงเวลาดังกล่าวได้เกิดสงครามที่อาลาโมที่ชาวเท็กซัสหลายร้อยคนต่อสู้กับกองทัพเม็กซิกันหลายพันคนทำให้ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่สาธารณรัฐเท็กซัสดำรงอยู่ประเทศนั้นต้องตกอยู่ในภาวะสงครามอย่างต่อเนื่องไม่เพียงแค่กับเม็กซิโกเท่านั้นแต่ยังรวมถึงชนเผ่าโคแมนซีซึ่งเป็นชาวอเมริกันพื้นเมืองในท้องถิ่นด้วยปัญหาความขัดแย้งดังกล่าวส่งผลให้การแข่งขันระหว่าง2 กลุ่มการเมืองหลักในประเทศยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นโดยกลุ่มหนึ่งสนับสนุนการขยายตัวไปทางตะวันตกนำมาซึ่งความสงบสุขของชนพื้นเมืองอเมริกันในขณะที่อีกกลุ่มต้องการสานสัมพันธ์อย่างสันติกับชนพื้นเมืองอเมริกันและเข้าร่วมกับสหรัฐอเมริกาท้ายที่สุดในวันที่ 29 ธันวาคม ปี 1845 ผลจากการลงคะแนนเสียงของประชาชนในเท็กซัสได้ข้อสรุปว่ารัฐเท็กซัสถูกผนวกเข้ากับสหรัฐอเมริกาถือเป็นการสิ้นสุดสถานะของประเทศเท็กซัสไปโดยปริยาย 3. ยูโกสลาเวียอดีตประเทศยูโกสลาเวียมีประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยสงครามนองเลือดและการแบ่งแยกดินแดนโดยในช่วงปลายศตวรรษที่ 17 แนวคิดเรื่องการรวมชาวสลาฟใต้ทั้งหมดเข้าด้วยกันเป็นชาติเดียวได้ถือกำเนิดขึ้นแต่แนวคิดนี้ยังไม่เป็นจริงจนกระทั่งหลังสงครามโลกครั้งที่ 1
ชาวเซิร์บชาวโครแอตและชาวสโลวีนได้รวมกันเป็นชาติเดียวเรียกว่ารัฐแวร์ซายน์จากนั้นในปี 1929 จึงเริ่มใช้ชื่อยูโกสลาเวียอย่างเป็นทางการในปี 1941 ยูโกสลาเวียถูกนาซีเยอรมันบุกโจมตีหลังจากนั้นเพียง 11 วันประเทศก็ถูกยึดครองจากนั้นนาซีแบ่งแยกยูโกสลาเวียออกเป็นภูมิภาคย่อยๆและก่อตั้งโครเอเชียขึ้นเป็นรัฐบริวารในปี 1945 หลังจากที่นาซีพ่ายแพ้ยูโกสลาเวียก็ได้รับการปฏิรูปภายใต้การนำของจอมพลยอซีฟ บรอสติโตซึ่งเป็นนักปฏิวัติในระบบคอมมิวนิสต์และเป็นรัฐบุรุษคนสำคัญของชาวยูโกสลาเวียที่สามารถนำพาประเทศให้เป็นอิสระและอยู่นอกขอบเขตอิทธิพลของสหภาพโซเวียตเนื่องจากความเป็นผู้นำที่เข้มแข็งของติโตหลังจากที่จอมพลติโตเสียชีวิตในปี 1980 ประเทศยูโกสลาเวียจึงค่อยๆแตกแยกออกอย่างช้าๆจากความตึงเครียดทางชาติพันธุ์ที่เพิ่มขึ้นภายในรัฐสมาชิกจนกระทั่งในปี 1991 เมื่อความตึงเครียดถึงขีดสุดยูโกสลาเวียจึงเข้าสู่ช่วงสงครามแบ่งแยกดินแดนที่กินเวลานานกว่า 10 ปีจนในที่สุดเกิดเป็น 6 ประเทศเอกราชใหม่ที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของยูโกสลาเวียในปัจจุบันได้แก่โครเอเชียเซอร์เบียบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาโคโซโวมอนเตเนโกรและสโลวีเนีย 4. เวอร์มอนต์เป็นอีกหนึ่งอดีตประเทศที่ปัจจุบันมีสถานะเป็นรัฐหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกาเหมือนกับเท็กซัสโดยย้อนกลับไปในห้วงเวลาแห่งสงครามปฏิวัติอเมริกาหรือ Revolutionary War ในวันที่ 4 กรกฎาคม ปี 1776 13 อาณานิคมของอังกฤษบนทวีปอเมริกาเหนือประกาศตัวเป็นเอกราชและร่วมกันก่อตั้งประเทศสหรัฐอเมริกาโดยเวอร์มอนต์เลือกที่จะไม่เป็นส่วนหนึ่งของ 13 รัฐตั้งต้นดังกล่าวแต่ประกาศเอกราชเฉพาะตัวในเดือนมกราคม ปี 1777 แต่ทว่ารัฐสภาภาคพื้นทวีปไม่รับรองเนื่องจากเวอร์มอนต์มีปัญหาข้อพิพาทดินแดนกับนิวยอร์กซึ่งเป็นหนึ่งใน 13 อาณานิคมและแม้ชาวเวอร์มอนต์จะลุกขึ้นสู้ต่อต้านอังกฤษแต่ทางการกลับพยายามเข้าร่วมกับจักรวรรดิอังกฤษโดยเสนอที่จะเข้าร่วมกับมณฑลควิเบกทางตอนเหนือและเมื่อฝ่ายอังกฤษตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ที่ยอร์กทาวน์ในปี 1781 หนทางการเป็นรัฐอิสระของเวอร์มอนต์ยิ่งริบหรี่ลงและค่อนข้างชัดเจนว่าจำต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกาซึ่งในวันที่ 4 มีนาคม ปี 1791 เวอร์มอนต์ก็ได้กลายเป็นรัฐที่ 14 ของสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการไปในที่สุดท่ามกลางเสียงสนับสนุนอย่างท่วมท้นจากทั้งเวอร์มอนต์และรัฐสภาสหรัฐอเมริกา 5. เชโกสโลวาเกียเป็นประเทศที่ถือกำเนิดขึ้นจากการแตกแยกของดินแดนในยุโรปหลังจากการยอมแพ้ของฝ่ายมหาอำนาจกลางในสงครามโลกครั้งที่ 1ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของแผนที่ในทวีปยุโรปอดีตสาธารณรัฐเชโกสโลวาเกียเป็นรัฐที่สืบต่อมาจากจักรวรรดิออสเตรียฮังการีเป็นประเทศที่มีพื้นที่อุตสาหกรรมจำนวนมากและดำรงอยู่ตั้งแต่ปี 1918 ถึง 1938 จนกระทั่งนาซีตัดสินใจเข้าแทรกแซงเพื่อยึดครองประเทศในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ปี 1938 ดินแดนส่วนซูเดตเทนแลนด์ซึ่งเป็นอาณาเขตทางตอนเหนือใต้และตะวันตกของเชโกสโลวาเกียบริเวณที่ประชากรส่วนใหญ่มีเชื้อสายเยอรมันใช้ภาษาเยอรมันเป็นภาษาแม่ได้ถูกผนวกเข้ากับเยอรมนีเป็นเหตุให้ประเทศสูญเสียความสามัคคีไปส่วนภูมิภาคคาเพเทียนรูเทเนียทางตะวันออกกับสโลวาเกียตอนใต้บางส่วนถูกผนวกเข้ากับฮังการีในขณะที่โปแลนด์ก็ผนวกเอาภูมิภาคทรานส์โอซาเป็นของตนเองส่วนดินแดนที่เหลือของเชโกสโลวาเกียยังถูกแบ่งออกเป็นรัฐในอารักขาแห่งโบฮีเมียและมอร์เรเวียกับสาธารณรัฐสโลวักซึ่งทั้งสองอยู่ภายใต้การควบคุมของจักรวรรดิไรซ์ที่ 3 หรือนาซีเยอรมนีอีกทอดหนึ่งต่อมาหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลงดินแดนดังกล่าวได้เข้ามาอยู่ภายใต้การควบคุมของสหภาพโซเวียตและในฐานะรัฐสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาวอร์ซอเชโกสโลวาเกียจึงกลายเป็นสาธารณรัฐสังคมนิยมสถานการณ์นี้คงอยู่จนถึงปี 1989 เมื่อลัทธิคอมมิวนิสต์ในเชโกสโลวาเกียล่มสลายในช่วงการปฏิวัติกำมะหยี่ประเทศสหพันธ์สาธารณรัฐเช็กและสโลวักจึงถือกำเนิดขึ้นมาแต่ไม่นานก็ถูกสหพันธรัฐยุบในวันที่ 31 ธันวาคม ปี 1992 ทั้งสองประเทศจึงแบ่งออกเป็นสาธารณรัฐเช็กหรือเช็กเกียและสโลวาเกียอย่างสันติ 6. ราชอาณาจักรฮาวาย
ก่อนที่อดีตประเทศอิสระแห่งนี้จะกลายเป็นรัฐของสหรัฐอเมริการาชอาณาจักรฮาวายเป็นประเทศที่มีอำนาจอธิปไตยและได้รับการยอมรับจากประเทศในยุโรปหลายประเทศฮาวายก่อตั้งขึ้นในปี 1795 และปกครองโดยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์จนถึงปี 1840 ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นระบอบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญฮาวายมีความสัมพันธ์อันดีกับพันธมิตรทางการค้าหลักอย่างสหรัฐอเมริกาจนกระทั่งเกิดการลุกฮือต่อต้านสถาบันกษัตริย์และเกิดวิกฤตเศรษฐกิจกลายเป็นปัญหาภายในประเทศแม้จะพยายามยอมรับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่กลุ่มต่อต้านสถาบันกษัตริย์เรียกร้องแต่สมเด็จพระราชินีนาถลิลิอูกาลานีแห่งฮาวายก็ถูกปลดออกจากอำนาจโดยกลุ่มคณะกรรมการความปลอดภัยซึ่งเป็นกลุ่มที่ประกอบด้วยพลเมืองอเมริกันเป็นส่วนใหญ่ส่งผลให้ประเทศนี้กลายเป็นสาธารณรัฐในช่วงเวลาสั้นๆก่อนจะถูกสหรัฐอเมริกาควบรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งในวันที่ 4 กรกฎาคม ปี 1898 ทำให้หมู่เกาะฮาวายกลายเป็นรัฐที่ 50 ของสหรัฐอเมริกาและผ่านมาอีกเกือบ 100 ปี ในปี 1993 สหรัฐจึงค่อยออกมายอมรับว่าการผนวกฮาวายนั้นกระทำโดยผิดกฎหมายและกล่าวขอโทษอย่างเป็นทางการ 7. ประเทศแกรนด์โคลอมเบียนับเป็นเวลา 12 ปีตั้งแต่ปี 1819 ถึง 1831 ที่แกรนด์โคลอมเบียดำรงสถานะเป็นรัฐอิสระครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่ทางตอนเหนือของทวีปอเมริกาใต้และบางส่วนของอเมริกากลางซึ่งกินพื้นที่ใหญ่กว่ารัฐเท็กซัสในปัจจุบันเกือบ 3 เท่าแกรนด์โคลอมเบียอยู่ภายใต้การบริหารของประธานาธิบดีซิมอนโบลิวาร์เป็นบุคคลสำคัญทางการทหารและการเมืองที่เป็นต้นแบบขบวนการเรียกร้องอิสรภาพจากอาณานิคมไปทั่วอเมริกาใต้แกรนด์โคลอมเบียได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นประเทศที่มีอำนาจมากที่สุดในอเมริกาใต้และเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ขบวนการเรียกร้องอิสรภาพอื่นๆในดินแดนที่ไม่เพียงแต่ต้องการแยกตัวจากเจ้าอาณานิคมเท่านั้นแต่ยังต้องการเข้าร่วมกับแกรนด์โคลอมเบียด้วยแต่น่าเสียดายที่แกรนด์โคลอมเบียคงอยู่ได้ไม่นานเพราะหลังจากรัฐบาลรวบรวมอำนาจส่วนใหญ่ไว้ที่ศูนย์กลางจนภูมิภาคต่างๆรู้สึกไม่พอใจที่ตนเองได้รับบทบาทน้อยลงจึงนำไปสู่ความขัดแย้งอย่างรุนแรงกับรัฐบาลประกอบกับขณะนั้นคือในปี 1828 ถึง 1829 แกรนด์โคลอมเบียต้องทำสงครามอาณาเขตกับเปรูส่งผลให้ในท้ายที่สุดประเทศแกรนด์โคลอมเบียก็ล่มสลายไปทำให้ประเทศเวเนซุเอลาเอกวาดอร์และนิวแกรนาดาหรือโคลอมเบียถือกำเนิดขึ้นมาในที่สุด